แล้วครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มีเวลานะครับได้มาตกปลาอีกวันหนึ่งครับมาลงหมายเดิมครับแม่น้ำอิงจังหวัดพะเยานะครับไม่ได้มานานหลายวันครับดูสภาพหมายน้ำตอนนี้ระดับน้ำลดลงไปเกือบ1 เมตรนะครับจากที่ตกเมื่อคราวก่อนนะครับน้ำแห้งมากไม่มีวี่แววของตัวใต้น้ำเลยครับวันนี้มาลองดูครับอีกวันหนึ่งไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับหมายยังไม่เปิดครับตีเบ็ดยังไม่ได้ครับต้องรอสักพักครับจะผสมเหยื่อก่อนนะครับผมโอเคครับก็ผสมเหยื่อก่อนนะครับผมหมายเดิมสูตรเดิมครับเหยื่อหอมนะครับโอเคครับได้แล้วนะครับวันนี้ลงตะขอเป็นเบอร์15นะครับแบบไม่มีห่วงนะครับ2 ตะขอนะครับประมาณนี้นะครับครับผมตอนนี้ก็เหยื่อชุดแรกกำลังจะลงแล้วนะครับภาพหมายก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ครับ
วันนี้ดูเงียบนะครับ ไม่มีวี่แววของปลาขึ้นน้ำเลยนะครับ ที่หมายก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ หมายไม่โล่งครับ ลองลุ้นกันดูต่อไปครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับตัวแรกครับลงเบ็ดไม่ถึง10 นาทีนะครับเขาเลี้ยวตรงนี้เนาะนั่นบักกระเตอร์กระเตอร์เสียไงสวิงนู่นตะกี้นี่พูดมากระเตอร์กระเตอร์แล้วยิงตัวเลยกำลังสวยยี่ตกใส่ของงามครับตัวแรกนะครับของวันนี้นะครับขอเบอร์2 ตะขอนะครับตะขอเบอร์15แบบไม่มีห่วงนะครับลงเบ็ดไม่ถึง10 นาทีครับผมตัวแรกจัดเลยนะครับเป็นยี่สกไซส์พองามนะครับมาแล้วครับนะครับเหยื่อชุดที่2กำลังจะลงแล้วนะครับเมื่อกี้งัดขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับยี่สกนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับวันนี้จะมีตัวเข้ามากินอีกหรือเปล่านะครับเอาแล้วครับลงไปไม่ถึง1 นาทีครับลงไปไม่ถึง1 นาทีครับลงไปไม่ถึง1 นาทีครับลงไปไม่ถึงนาทีนะครับเดี๋ยวสวิงก่อนลงไปไม่ถึงนาทีครับมาแล้ว
ยี่สกไซส์ทองงามครับ โอ้สวิงอยู่นี่นะฮะ ลงไปไม่ถึงนาทีครับ หลังจากนี้นะจัดกุยไอ้ว่าสวิงนี่ผมนี่วางอยู่พุ่น เราจะกินไวฟ้านั้นครับ ลงไปไม่ถึงนาทีนะครับ ยี่สกไซส์ทองงามครับ ยังไม่ทันได้ล้างมือเลยนะครับนี่ครับลงไปทีนึง โอ้มันใหญ่หนึ่งต้อง4 โลฝาหนึ่ง5 โล ครับเมื่อกี้นี้ครับเหยื่อขึ้นมาว่าเหลืออยู่นะครับ ก็ปั้นใหม่ ตีเหยื่อลงไปครับ ตีเหยื่อลงไปใหม่ไม่ถึง1 นาทีนะครับ ยี่สกเข้ามาซัดเลยนะครับไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ทองงามครับ กินไวมากครับ ไม่ถึง1 นาทีครับ ยังไม่ทันได้ล้างมือเลยนะครับ แต่ปลาก็ไม่ขึ้นน้ำครับวันนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็ลุ้นกันต่อไปครับ จะมีตัวมาอีกหรือเปล่านะครับ พักบ่ายลุ้นกันต่อไปครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2นะครับบ่าย 2 กว่าๆแล้วนะครับ ก็ช่วงบ่ายนี้เงียบครับ ปลาไม่ขึ้นน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็หมายเริ่มจะแตกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีนักตกปลานะครับ เจ้าถิ่นนะครับ มีอยู่2 จุดนะครับ ก็มาร่วมตกด้วยนะครับ จุดอื่นปลายังไม่เข้านะครับวันนี้ครับ แต่จุดนี้จุดที่ลงนี้ผมลงนี้ปลาเข้าครับ เปลี่ยนเหยื่อให้เซียนออสพะเยาหน่อยครับเซียนออสพะเยาฝากเด็ดไว้2 คันนะครับเจ้าตัวไม่อยู่ครับเจ้าตัวมีธุระครับสวยงามครับ
มาแล้วครับเซียนออดพะเยาครับยอดเซียนจากกวานพะเยานะครับมาแล้วครับฝากเบ็ดไว้เมื่อเช้าแล้วนะครับ2 คันครับตอนนี้หมายใกล้แตกแล้วนะครับแล้วก็มีนักตกปลาครับเจ้าถิ่นครับมาอีก2 เจ้าครับ2 จุดครับยังไม่เจอตัวกันนะครับก็มาตกใกล้ๆกันครับเซียนออดติดธุระครับช่วงบ่ายครับมาแล้วครับเดี๋ยวช่างออดไม่ใจจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับปล่อยให้เซียนออดพะเยารับช่วงต่อภาคบ่ายครับช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวสักพักผมคงต้องเก็บเบ็ดก่อนนะครับช่วงบ่ายให้เซียนออดพะเยาครับรับช่วงต่อครับมาแล้วครับกำลังผสมสูตรเด็ดครับสูตรนี้ปั้นเหยื่อนี้ไม่ให้ใครเข้าใกล้นะครับใครเข้าใกล้นี้ไล่ออกมาทันทีนะครับหวงสูตรครับเซียนออดครับถ่ายไปเนาะถามแต่มันอย่ามามักขี้ผึ่งได้เปล่าเจ้าในการอะไรเขาขี้ผึ่งเจี๊ยบปลาไว้หนาพอเจ้าในการเขาเขาไม่ขี้ผึ่งอันนี้สักการหอยว่าหรือเล่อะไรเงี้ยเลี้ยวน้ำแกงในพวกนี้ได้ตีเนาะ ได้ตีอ่ะ ตีจุดนอกก็ได้เรื่องนอกเนี่ย ลงกันเดียวไม่เขาไม่เศร้าเงี้ยเขาพูดกันเดียว มันร้องเรือได้ ถ้าเรือหนังต้องอยู่บนบกถ้าเรือกลัวไปว่าเจ้าอยู่กลางน้ำเลยจะเจ็บขึ้นไม่ไหวเนาะเสือมันใกล้โอ้ไปดิเขียนออสเยาครับเขียนออสครับตายละถึงแล้วนี่เขียนออสพะเยาครับจัดนะครับอันนี้ดีที่ห้ามเข้าดังนั้นเขียนออสมาแรงครับเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองครับโชว์ลีลาครับลีลาเด็ดครับมาแล้วครับมาแล้วครับข้ามบนมาแล้วครับมาแล้วครับเสียนออสครับให้ตักไหมครับให้ตักไหมครับหรือว่าตักเองครับโชว์ลีลาการตักปลาหนะครับเด็กๆเลยไปยืดโศกครับใส่พองงามเสียนออสยาวครับโชว์หน่อยครับโอ้โหมาแรงครับมาแรงตอนเย็นมาตอนเย็นเนี่ยมาแรงตอนเย็นผู้ชมเยอะครับวันนี้โดนต่ำเนาะWalking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.